ระยะนี้พวกเจ้าอย่าออกไปเล่นที่ไหนไกลๆนะ ทำไมเหรอขอรับฉันทำไมไม่ได้ค่ะฉันอยากเป็นค่ะ พึ่งน้อยแล้วทิพย์เกสรเราอยู่ไหนอะ พี่ว่าเราเดินเข้ามาในป่าลึกเกินไปแล้วกลับกันถึงน้องทิพย์เกสร มีผู้บุกรุกเข้ามาในเขตแดนข้างั้นเหรอ เป็นผู้มีรัศมีบุญบารมีสูง จุนอยู่ไหนค่ะจุน แล้วจะรออะไรล่ะรอมันเข้ามา จะขอสัญญาต่อฟ้าดินข้าจะ